แชมเปญทำไมมันถึงแพงทำไมมันถึงหรูเดี๋ยวคลิปนี้รู้กันครับสวัสดีครับผมโน้ตจากซัวเซล่านไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์ก่อนเริ่มคลิปนะครับวันที่ผมมีข่าวดีมาบอกแก้วไวน์รุ่นใหม่ที่ผมสั่งมาสำหรับแชมเปญแล้วก็ไวน์ขาวโดยเฉพาะนะครับมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วแก้วรุ่นนั้นก็คือ Glasswang รุ่น The Precision แก้วไวน์ที่ว่ากันว่าให้กลิ่นที่แม่นยำลึกไปถึงระดับโมเลกุลว่าเป็นกลิ่นของไลม์แอปเปิลหรือแม้กระทั่งมะม่วงดองถ้าใครที่สนใจนะครับทักมาได้ทางไลน์เลยหรือว่ามาลองได้เลยครับที่ร้านแชมเปญเป็นสปาร์คลิงไวน์ที่ผลิตในแคว้นแชมเปญของประเทศฝรั่งเศสเป็นสปาร์คลิงไวน์ที่หรูหราและก็มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกจนยุคหนึ่งก็คือมีคนก๊อปปี้ชื่อเอาไปใช้กันทั่วโลกเลยทีเดียวส่วนตัวผมนะครับแชมเปญเนี่ยเป็นหนึ่งในพรีเมียมแมสโปรดักต์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกโดยแชมเปญเนี่ยมีปริมาณการผลิตมากถึง 9% จากปริมาณการผลิตสปาร์คลิงไวน์ทั่วโลกและก็มีมูลค่านะครับถึง 33% ของมูลค่าตลาดสปาร์คลิงไวน์ทั่วโลกเลยทีเดียวหลายคนนะครับน่าจะรู้จักนะครับก็คือโมเอชองดองนะครับซึ่งเป็นแชมเปญเฮาส์ที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของแชมเปญชื่อดังอย่างดอมปริยองนะครับในปีหนึ่งเนี่ยโมเอชองดองนะครับก็คือผลิตแชมเปญในปริมาณมากถึง30 ล้านขวดต่อปีและในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าตำนานของดอมปริยองนะครับและจะมาเฉลยกันว่าโมเอนะครับผลิตดอมปริยองในปีหนึ่งเนี่ยเป็นปริมาณกี่ขวดและในตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์เคล็ดลับนะครับในการเลือกแชมเปญที่ใช่ที่ถูกใจชื่อเสียงและความหรูหราของแชมเปญนะครับมันมีต้นกำเนิดมาจากประวัติศาสตร์ของแชมเปญที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับกษัตริย์ขุนนางและก็ชนชั้นสูงของประเทศฝรั่งเศสมาเป็นเวลายาวนานมากๆโดยเริ่มจากกษัตริย์โควิสนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งประเทศฝรั่งเศสนะครับเขาถูกแบปไทซ์ครับที่โบสถ์นอตเทอร์ดัมในเมืองราสครับซึ่งเมืองราสเนี่ยก็คือเป็นศูนย์กลางของแคว้นแชมเปญเลยทีเดียวและก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญมากๆนะครับในฝรั่งเศสยุคก่อนนะครับโดยที่โบสถ์เดียวกันนี้ก็คือมีกษัตริย์อีกถึง27 องค์นะครับที่ถูกสถาปนาขึ้นมาในยุคต่อมานะครับที่ศูนย์กลางอำนาจของฝรั่งเศสเนี่ยถูกย้ายมาที่ปารีสนะครับเมืองหลวงใหม่ชนชั้นสูงนะครับแล้วก็คนมีเงินในปารีสเนี่ยก็ยังคงนิยมดื่มแชมเปญตามบรรพบุรุษนะครับที่เป็นกษัตริย์และก็ขุนนางนะครับแล้วก็ด้วยระยะทางจากปารีสในแชมเปญนะครับที่ใกล้กันมากๆนะครับทำให้แชมเปญเนี่ยเป็นที่นิยมสืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือไปจากในฝรั่งเศสแล้วนะครับก็ยังมีดาราฮอลลีวูดนะครับแล้วก็แรปเปอร์ชื่อดังหลายคนนะครับที่เขายังคงนิยมชื่นชอบในการดื่มแชมเปญโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองนะครับเท่านั้นไม่พอก็คืออย่างในหนังเจมส์บอนด์เนี่ยก็คือแชมเปญยังเป็นเครื่องดื่มโปรดที่ถูกเอามาออกในฉากถึง7 ครั้งด้วยกันหนึ่งในบุคคลสำคัญนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของแชมเปญมานะครับก็คือบาทหลวงที่มีชื่อว่าดอมปริยองนะครับซึ่งท่านเป็นพระนะครับแล้วก็เป็นเซรามาสเตอร์ประจำโบสถ์ในเมืองโอดวีเยในแคว้นแชมเปญนะครับโดยในตำนานเนี่ยเล่ากันว่าท่านเป็นคนแรกของโลกนะครับที่คิดค้นสปาร์คลิงไวน์ขึ้นมานะครับแล้วก็ท่านเป็นเจ้าของวลีเด็ด Come quickly I'm tasting the stars นะครับซึ่งเป็นประโยคที่ท่านอุทานออกมาเมื่อได้เทสไวน์สปาร์คลิงไวน์เป็นครั้งแรกถึงแม้ว่าหลักฐานในปัจจุบันนะครับจะพิสูจน์แล้วว่าคนที่คิดค้นสปาร์คลิงไวน์เป็นคนแรกของโลกเนี่ยก็คือเป็นคนอังกฤษนะครับแต่บาทหลวงดอมปริยองนะครับก็คือยังเป็นคนที่มีความสำคัญมากๆกับแคว้นแชมเปญนะครับจนได้รับฉายาว่าเป็นฟาเธอร์ของแชมเปญนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยได้มีส่วนในการพัฒนาคุณภาพของไวน์จากแคว้นแชมเปญนะครับจนมีชื่อเสียงนะครับและเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกเลยทีเดียวโดยท่านนะครับได้คิดค้นวิธีการ blending นะครับจนทำให้เกิดเป็นคูเว่นะครับเพราะว่าในแคว้นแชมเปญเนี่ยก็คือเป็นแคว้นที่มีอากาศหนาวเย็นนะครับทำให้คุณภาพของไวน์ในแต่ละปีในแต่ละวินเทจเนี่ยก็คือมี
คุณภาพที่แตกต่างกันมากนะครับการ blending ทำเป็นคูเว่เนี่ยก็คือเป็นการที่เอาวินเทจที่ดีนะครับมาเบลนกับวินเทจที่ไม่ดีนะครับทำให้คุณภาพของไวน์เนี่ยมันมี consistent มากกว่านะครับแล้วก็มีคุณภาพที่ดีขึ้นได้ซึ่งจริงๆแล้วนะครับในยุคแรกๆเนี่ยไวน์จากแคว้นแชมเปญเนี่ยจะเป็นสติลไวน์นะครับและฟองที่เกิดขึ้นในไวน์เนี่ยมันเกิดจากอุบัติเหตุก็คือในยุคเมื่อก่อนนะแคว้นแชมเปญเนี่ยมันแคว้นที่มีอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะครับเวลาเขาทำไวน์จะหมักไวน์เนี่ยแล้วก็จะบรรจุไวน์ลงในขวดก็คือจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวนะครับและมันจะมีไวน์บางขวดบางล็อตเนี่ยก็คือจะมียีสต์อยู่ในนั้นนะครับมันโดนอากาศหนาวเย็นทำให้มันหลับนะครับแล้วพออากาศนะครับในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยคือมันเริ่มอบอุ่นมากขึ้นนะครับทำให้ยีสต์เนี่ยอยู่ดีๆมันตื่นขึ้นมาแล้วก็เกิดการหมักครั้งที่2ในขวดนะครับจนทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็เกิดความดันจนทำให้ขวดเนี่ยมันเกิดระเบิดขึ้นมานะครับและในยุคนั้นก็คือตรงนี้เป็นหนึ่งในฟอลต์ของไวน์หรือเป็นสิ่งที่ไวน์เมเกอร์หรือเซอร่ามาสเตอร์ในยุคนั้นเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับแต่ปรากฏว่ามันมีไวน์ที่มีฟองหรือมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บางส่วนเนี่ยมันหลงเหลืออยู่ไม่ระเบิดออกมานะครับแล้วก็มีกษัตริย์หรือขุนนางบางคนเนี่ยก็คือได้เทสขึ้นมานะครับแล้วเกิดชอบแล้วก็เอาไปโชว์ในงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆจนเกิดเป็นที่นิยมและเป็นที่ชื่นชอบขึ้นมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็คือสปาร์คลิงไวน์เนี่ยก็คือเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็เกิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นนอมของแคว้นแชมเปญขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นก็คือแชมเปญนะครับหรือไวน์ส่วนใหญ่ในแคว้นแชมเปญก็คือจะทำเป็นสปาร์คลิงไวน์เป็นหลักนะครับจนในปัจจุบันก็คือแคว้นแชมเปญเนี่ยจะเป็นแคว้นที่มีชื่อเสียงมากๆในด้านสปาร์คลิงไวน์อีกหนึ่งยุคนะครับที่ทำให้แชมเปญเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือเป็นช่วงที่คนเยอรมันนะครับอพยพมาฝรั่งเศสนะครับเนื่องจากสงครามนะครับแล้วก็พวกคนอพยพเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่มาตั้ง House Champagne นะครับที่มีชื่อเสียงมากๆอย่างครุกนะครับอย่างโบลิงเกอร์นะครับหรือว่าแทตติงเกอร์ก็ตามนะครับซึ่งกลายเป็นแชมเปญเฮาส์นะครับที่เป็นตำนานจนมาถึงยุคปัจจุบันนี้ชื่อของแชมเปญนะครับเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดก็คือสปาร์คลิงไวน์จากแคว้นอื่นนะครับในฝรั่งเศสนะครับก็เริ่มหันมาใช้ชื่อแชมเปญตามนะครับจนไวน์เมเกอร์นะครับแล้วก็เซรามาสเตอร์ในแชมเปญเนี่ยเริ่มรวมตัวกันมาเพื่อที่จะปกป้องชื่อที่บรรพบุรุษของเขานะครับเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็จนในที่สุดก็คือมีการไปขึ้นศาลก็ดีนะครับหรือมีการไปล็อบบี้นักการเมืองก็ดีนะครับจนทำให้ชื่อของแชมเปญเนี่ยเป็นชื่อที่ถูกปกป้องในประเทศฝรั่งเศสนะครับก็คือจะต้องเป็นไวน์ที่มาจากแคว้นแชมเปญเท่านั้นนะครับจนในที่สุดนะครับเมื่อปี 1941 นะครับคนเหล่านี้ก็รวมตัวกันขึ้นมาเป็นคอมมิตี้ที่มีชื่อย่อว่า CIVC นะครับซึ่งมีมิชชั่นนะครับเพื่อที่จะปกป้องชื่อของแชมเปญในระดับโลกขึ้นมาจนในที่สุดนะครับในปัจจุบันก็คือชื่อของแชมเปญเนี่ยได้รับการปกป้องและก็เป็นที่ยอมรับในมากกว่า 121 ประเทศทั่วโลกนะครับจนในที่สุดนะครับชื่อของแชมเปญก็ถูกปกป้องไปนะครับนอกเหนือไปจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นไวน์นะครับจนยกตัวอย่างก็คือในปี 2021 นะครับศาล EU นะครับก็คือมีคำสั่งออกมานะครับให้ทาปาสบาร์นะครับแห่งหนึ่งก็คือห้ามใช้ชื่อแชมปานิโยนะครับซึ่งเป็นชื่อที่มีความคล้ายคลึงกับแชมเปญซึ่งทำให้ชื่อแชมเปญนะครับเป็นหนึ่งในชื่อไวน์นะครับที่เรียกว่าได้รับการปกป้องมากที่สุดแล้วก็มีมูลค่าทางการตลาดสูงมากๆในแคว้นแชมเปญนะครับจะมีพันธุ์องุ่นหลักๆอยู่ 3,000 ด้วยกัน2ใน 3,000 นะครับก็คือเป็นองุ่นแดงอย่างพิโนนัวนะครับแล้วก็พิโนมีเน่นะครับแล้วก็ 1,000 องุ่นขาวก็คือชาโดเน่พิโนนัวนะครับก็คือจะเป็นองุ่นแดงที่จะให้คาแรคเตอร์กลิ่นของผลไม้แดงนะครับอย่างพวกสตรอเบอรี่ราสเบอรี่ในแชมเปญนะครับแล้วก็จะเป็นไวน์ที่ให้สตรัคเจอร์ของแชมเปญส่วนพิโนมีเน่นะครับก็คือจะเป็นไวน์แดงนะครับที่ให้ฟรุตกับไวน์นะครับทำให้ไวน์มันซอฟต์ขึ้นนะครับแล้วก็ดื่มง่ายขึ้นนะครับ
ส่วนชาโดเน่นะครับก็คือจะให้acidity ในแชมเปญนะครับแล้วก็จะให้บอดี้ที่มีความครีมมี่มากขึ้นนะครับนอกไปจาก3องุ่นพันธุ์หลักนะครับก็ยังจะมีองุ่นพันธุ์อื่นๆอย่างองุ่นขาวพิโนบลองนะครับซึ่งเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นองุ่นอย่างพิโนกรีนะครับหรือว่าพิโนเมอร์ซิเยนะครับหรือว่าอาบาน แคว้นแชมเปญนะครับเป็นแคว้นที่มีแต่รัวที่พิเศษมากๆนะครับเริ่มกันที่สภาพอากาศด้วยความที่แคว้นเนี่ยอยู่ทางตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศสนะครับมีสภาพอากาศแบบ Cool Continental นะครับก็คือเป็นหนึ่งในแคว้นที่มีอากาศหนาวเย็นมากที่สุดในประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ Continental นะครับก็คือจะมีฤดูที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็อากาศระหว่างกลางวันกับกลางคืนก็คือจะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากๆสำหรับดินในแชมเปญนะครับก็คือจะเป็นไลม์สโตนที่มีส่วนผสมของช็อกสูงมากๆลักษณะเด่นของดินช็อกก็คือจะเป็นไลม์สโตนที่เป็นรูพรุนมากๆก็คือจะเป็นดินที่เรียกว่าระบายน้ำได้ดีมากๆเพราะมีหินเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นดินที่เก็บน้ำได้ดีมากๆเพราะว่าน้ำเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในรูพรุนของช็อกได้ทำให้แม้แต่ในฤดูร้อนนะครับที่มีความแล้งมากๆเนี่ยต้นองุ่นในแชมเปญก็คือจะไม่ขาดน้ำในแคว้นแชมเปญนะครับจะมีการจัดลำดับหมู่บ้านหรือครูนะครับออกเป็น3ระดับด้วยกันนะครับก็คือระดับแรกก็คือ Village หรือว่าครูธรรมดานะครับระดับที่ดีขึ้นมานะครับก็คือเป็นระดับ Premier ครูนะครับซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด44หมู่บ้านนะครับแล้วก็ระดับที่ดีที่สุดก็คือระดับกรองครูนะครับซึ่งในปัจจุบันก็คือมีทั้งหมด17กรองครูด้วยกันนอกจากนั้นนะครับในแคว้นแชมเปญยังมีการแบ่งเขตออกเป็นเขตย่อยๆอีก5เขตด้วยกันเขตย่อยแรกนะครับก็คือเขตที่เรียกว่ามอนทานาเดราสครับซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองราสครับเป็นเขตที่มีดินที่หลากหลายที่สุดในแชมเปญนะครับแล้วก็เป็นเขตที่มีชื่อเสียงในเรื่องขององุ่นพิโนนัวนะครับเมืองที่มีชื่อเสียงหรือหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับก็คือหมู่บ้านที่มีชื่อว่าบูซี่นะครับแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ดังเรื่องพิโนนัวเหมือนกันนะครับก็คือเป็นไวน์ที่เรียกว่ามีความคอมเพล็กซ์ซับซ้อนแล้วก็อร่อยมากๆเขตย่อยที่2นะครับก็คือเป็นเขตที่มีชื่อว่าวาเล่เดลามานนะครับซึ่งเป็นหุบเขาที่อยู่ตามลุ่มแม่น้ำมานนะครับเขตนี้จะมีชื่อเสียงทางด้านองุ่นพิโนมีเนนะครับเพราะว่าเป็นเขตที่มีฟรอสเยอะซึ่งพิโนมีเนเนี่ยมันเป็นองุ่นที่ทนทานต่อฟรอสนะครับทำให้มันเป็นที่นิยมปลูกในเขตนี้มากๆนะครับแล้วก็เป็นเขตที่เป็นที่ตั้งของเมืองที่มีชื่อเสียงอย่างโอวีเยนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านนะครับที่ปราดหลวงดอมบริยองนะครับใช้ในการพัฒนาไวน์นะครับแล้วก็เป็นบ้านของเขาดินในเขตนี้นะครับหลักๆก็คือจะเป็นดินมาวนะครับหรือว่าเป็นดินโคลนที่มีส่วนผสมของไลม์สโตนนั่นเองเขตที่3นะครับอีกหนึ่งเขตที่มีชื่อเสียงก็คือเขตที่มีชื่อว่าโคเดบลองนะครับเขตนี้จะเป็นเขตที่มีชื่อเสียงมากๆในดินที่มีส่วนผสมของช็อกอยู่สูงมากนะครับซึ่งเป็นดินที่เหมาะมากๆกับการปลูกองุ่นชาโดเน่นะเป็นดินที่เป็นด่างนะครับทำให้ชาโดเน่ที่ปลูกบนดินเนี้ยก็คือจะเป็นชาโดเน่ที่มี acidity สูงมากๆนะครับซึ่งชาโดเน่ที่มี acidity สูงเนี่ยมันจะทำให้ทำแชมเปญออกมาได้ดีเขตต่อมานะครับก็คือเขตที่มีชื่อว่าโคเดเซซานนะครับซึ่งเป็นเขตที่มีดินที่มีส่วนผสมของช็อกมากเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เท่ากับโคเดบลองนะครับแล้วก็เขตนี้ก็คือมีชื่อเสียงมากๆอีกเหมือนกันในเรื่องของการปลูกองุ่นชาโดเน่ทั้ง2เขตก็คือโคเดบลองแล้วก็โคเดเซซานเนี่ยก็คือจะเป็นเขตที่ดังมากๆในไวน์แชมเปญที่มีสไตล์ที่เรียกว่าบลองเดบลองก็คือเป็นแชมเปญขาวนะครับที่ทำจากองุ่นขาวนั่นเองเขตสุดท้ายนะครับเป็นเขตที่มีชื่อว่าโคเดบาเขตนี้จริงๆก็คือเป็นเขตที่มีตำแหน่งที่ตั้งนะครับใกล้กันมากกับแคว้นเบอร์กันดีนะครับเรียกง่ายๆก็คือมีระยะทางนะครับไปเขตชาบลีหรือไปโคตดอร์ของเบอร์กันดีเนี่ยใกล้กันกว่าระยะทางมาเมืองราสหรือเมืองอเพเน่ที่เป็นศูนย์กลางของแคว้นแชมเปญซะอีกเขตเนี้ยมีชื่อเสียงมากๆก็คือในเรื่องขององุ่นพิโนนัวนะครับเพราะอย่างที่บอกก็คือใกล้กับแคว้นเบอร์กันดีเพราะฉะนั้นดินเนี่ยจะเป็นดินที่เป็นไลม์สโตนเป็นหลักนะครับเป็นหินมากๆนะครับทำให้องุ่นพิโนนัวเนี่ยมันชอบมากๆนะครับแล้วก็เขตเนี้ย
มันจะมีชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเขตที่กำลังอินเทรนด์มากๆเพราะเป็นเขตที่เป็นจุดกำเนิดของการทำไวน์แบบไบโอไดนามิกในแคว้นแชมเปญนะครับแล้วก็เป็นเขตที่มี grower แชมเปญนะครับซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่มากๆของแคว้นแชมเปญนะครับก็คือเป็นผู้ผลิตขนาดเล็กนะครับที่ปลูกองุ่นเองแล้วก็ทำไวน์เองไม่ใช่ขายไวน์ให้กับเฮาส์ใหญ่ๆอย่างเมื่อก่อนอย่างที่ผมสัญญาไว้ตอนต้นคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์เคล็ดลับในการเลือกแชมเปญให้ถูกใจกันมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับอย่างแรกก็คือสไตล์ของแชมเปญนะครับเราจะต้องรู้ว่าสไตล์ของแชมเปญแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงอย่างแรกนะครับที่เราจะต้องรู้จักก็คือแชมเปญสไตล์ที่เรียกว่าบลองเดอบลองนะครับบลองเดอบลองก็คือเป็นแชมเปญขาวนะครับที่ทำจากองุ่นขาวนะครับง่ายๆก็คือเป็นแชมเปญที่ทำจากองุ่นอย่างชาโรเน่เป็นหลักนะครับซึ่งมันจะเป็นแชมเปญที่ให้กลิ่นนะครับของผลไม้จำพวกซิตรัสนะครับแอปเปิลนะครับแล้วก็จะเป็นแชมเปญที่เรียกว่าแอซิดนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นแชมเปญที่เรียกว่ามีบอดี้นะครับค่อนข้างครีมมี่แล้วก็ค่อนข้างฟูนะครับแล้วก็เป็นแชมเปญที่จะมีความโอ๊กกี้ค่อนข้างสูงทีเดียวสไตล์ที่2นะครับก็คือจะเป็นแชมเปญที่เรียกว่าบลองเดอนัวนะครับอย่างที่ชื่อบอกก็คือเป็นแชมเปญขาวนะครับที่ทำจากองุ่นแดงง่ายๆก็คือทำจากองุ่นพิโนนัวนะครับไม่ก็พิโนมิเน่ซึ่งแชมเปญบลองเดอนัวเนี่ยจะมีกลิ่นนะครับหลักๆก็คือจะเป็นกลิ่นของผลไม้แดงนะครับอย่างพวกราสเบอร์รี่อย่างพวกเรดเบอร์รี่นะครับแล้วก็จะเป็นแชมเปญที่ซอฟต์กว่านะครับแอซิดไม่ได้สูงมากนะครับมีความเอิร์ธตี้นะครับแล้วก็จะมีความโอ๊กกี้อยู่เล็กน้อยนะครับประเภทที่3นะครับก็คือจะเป็นโรเซ่แชมเปญนะครับก็คือจะเป็นแชมเปญที่มีสีชมพูนะครับจะเป็นแชมเปญที่เทียบกับบลองเดอนัวก็คืออาจจะมีบอดี้มี texture ที่มากกว่านะครับแล้วก็ให้กลิ่นของผลไม้แดงที่ชัดเจนมากกว่าสไตล์ต่อมานะครับก็คือจะเป็นแชมเปญที่เรียกว่า non vintage นะครับก็คือจะเป็นแชมเปญเบลนด์นะครับระหว่างหลายๆวินเทจครับอย่างที่ได้เล่าไปนะครับก็คือบาทหลวงดอมปริยองเนี่ยก็คือเป็นคนคิดค้นการเบลนด์การทำคูเว่นะครับเพื่อที่จะเอาแชมเปญวินเทจที่อาจจะคุณภาพไม่ได้ดีมากนะครับมาเบลนด์นะครับกับวินเทจที่มีคุณภาพดีกว่าทำให้ไวน์เนี่ยมันมีความคอนสิสเทนต์มากกว่านะครับnon vintage ก็คือเป็นคอนเซปต์นั้นเลยนะครับโดยอย่างเฮาส์ดังๆอย่างโมเอนะครับเขาก็จะเป็น non vintage ที่เรียกว่ามีคุณภาพคงที่แล้วก็ใกล้เคียงกันทุกปีทำให้เราสามารถที่จะคาดหวังได้ว่าไวน์ตัวนี้รสชาติเป็นแบบนี้แล้วเราซื้อไปแล้วมันคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างที่เราตั้งใจไว้สไตล์ถัดมานะครับก็คือจะเป็นแชมเปญที่เรียกว่า vintage ก็คือจะเป็นแชมเปญที่ทำจากองุ่นที่มาจากปีนั้นปีเดียวนะครับตรงนี้ก็คือระดับคุณภาพจะขึ้นสูงขึ้นมาจาก non vintage นะครับเพราะว่ามันจะเป็นแชมเปญที่เรียกว่ามีคาแรคเตอร์ที่เป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละปีมายกตัวอย่างก็คืออย่างพวกดอมปริยองนะครับซึ่งเป็น vintage แชมเปญของโมเอนะครับหรือจะเป็นพวกคริสตอลนะครับซึ่งก็เป็นวินเทจแชมเปญของรุยโรเดเรอร์เป็นต้นถัดมานะครับอีกหนึ่งสไตล์ที่ต้องจำกันก็คือจะเป็นเรียกว่า Prestige Cuvée นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็น non vintage เหมือนกันแต่เป็น non vintage ที่มีความพรีเมียมระดับ vintage แชมเปญอย่างไร่ดังๆอย่างครูกก็ดีหรือโบลิงเกอร์ก็ดีนะครับเขาก็จะมีการทำ non vintage แชมเปญที่เป็นระดับสูงนะครับก็คือเขาจะมีการเอา reserve wine นะครับหรือ wine vintage เก่าๆที่เขาเก็บมานะครับเป็น library ย้อนไปเป็น10 ปีนะครับแล้วก็จะเอา vintage library พวกนี้มาเบลนด์กันเป็นสูตรพิเศษเป็นสูตรลับของ house แต่ละ house นะครับแล้วก็ทำออกมาก็คือเป็นคูเว่ที่เรียกว่าพรีเมียมมากๆแล้วก็คือเป็นไวน์ที่มี aging potential สูงมากแล้วเป็นไวน์ที่ complex แล้วก็เป็นไวน์ที่รสชาติเนี่ยก็คือเรียกว่าอร่อยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆปัจจัยที่2นะครับที่เราต้องคำนึงถึงในการเลือกแชมเปญก็คือผู้ผลิตนะครับในแชมเปญเนี่ยจะสามารถแบ่งผู้ผลิตออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือจะเป็น House Champagne นะครับแล้วก็จะเป็น Cooperative นะครับแล้วก็จะเป็น Grower Champagne
อย่างแรกก็คือ House Champagne นะครับอันนี้ก็คือถ้าให้ผมเล่าง่ายๆก็คือเป็นแบรนด์ใหญ่ๆนะครับอย่าง Moët Chandon นะครับหรือว่า Taittinger หรือเป็น Bollinger นะครับตรงนี้ก็คือเป็นผู้ผลิตแชมเปญที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่มีชื่อเสียงก็คือได้ขยายไปใหญ่มากๆนะครับแล้วก็จะเป็นผู้ผลิตที่เรียกว่าปลูกองุ่นเองนะครับแล้วก็จะมีไปซื้อองุ่นมาเพื่อทำแชมเปญด้วยข้อดีของ House Champagne นะครับก็คือจะเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าทุกคนรู้จักทุกคนยอมรับนะครับแล้วก็คุณภาพเนี่ยค่อนข้างคงที่แล้วก็คาดหวังได้นะครับแล้วก็เป็นแชมเปญที่เรียกว่าคุณภาพดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น non vintage นะครับก็คือจะเป็นแชมเปญที่ราคาค่อนข้างโอเคนะครับจนไปถึงระดับที่พรีเมียมมากๆก็คือจะเป็นคูเว่ที่พิเศษอย่างดอมปริยองเป็นต้นประเภทที่2นะครับก็คือเป็น cooperative นะครับซึ่งเป็นการรวมตัวของผู้ปลูกนะครับรายย่อยๆนะครับมาเป็น cooperative นะครับคล้ายๆกับสหกรณ์บ้านเรานะครับแล้วก็ร่วมมือกันช่วยกันทำแชมเปญขึ้นมานะครับซึ่งประเภทนี้นะครับก็คือเป็นประเภทผู้ผลิตที่เริ่มแบบได้รับความนิยมน้อยลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าหาดีๆนะครับก็คือจะเจอแชมเปญที่เรียกว่าคุณภาพดีมากๆแล้วก็ในราคาที่เรียกว่าดีมากๆเช่นกันประเภทที่3นะครับก็คือประเภทที่เรียกว่า grower champagne นะครับตรงตัวก็คือเป็นกลุ่ม winery นะครับที่ปลูกองุ่นเองแล้วก็ทำแชมเปญเองนะครับซึ่งต่างกับสมัยก่อนก็คือจะเป็นคนที่ปลูกแล้วก็ขายให้กับเฮาส์ใหญ่ๆนะครับซึ่ง grower champagne เนี่ยเป็นเทรนด์ที่เรียกว่ากำลังมาแรงมากๆในโลกของไวน์นะครับเป็นที่นิยมมากๆของซอมเมลีเยในยุคปัจจุบันข้อดีก็คือกลุ่มนี้มันจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าพิถีพิถันกับคุณภาพมากๆตั้งแต่ในไร่เลยนะครับก็คือจะดูแลผลองุ่นทุกต้นอย่างดีมากๆแล้วก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าใช้สารเคมีในการทำแชมเปญน้อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาการทำไวน์แบบออร์แกนิกหรือว่าไบโอไดนามิกมาใช้นะครับแล้วก็ในการทำไวน์ก็คือจะเป็นการทำไวน์ที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเป็นการทำไวน์ที่ไม่ได้มีการใช้เครื่องจักรใช้สารเคมีเข้าไปปรุงแต่งเยอะนะครับซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่คนที่ติดแบรนด์ดังๆอย่างโมเอนะครับหรือว่าแชมเปญยี่ห้อดังๆที่เรารู้จักกันดีนะครับยังไม่ค่อยรู้จักแต่จะเป็นกลุ่มแชมเปญที่เรียกว่าถ้าเราหาดีๆนะครับจะเป็นแชมเปญที่มีคาแรคเตอร์ยูนิคมากๆและเป็นแชมเปญที่มีความคอมเพล็กซ์เป็นแชมเปญที่มีรสชาติอร่อยและเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยทีเดียวยกตัวอย่างนะครับเช่นแชมเปญ2 ขวดนี้นะครับก็คืออันนี้คือเป็นแชมเปญนะครับจากเขตย่อยมอนทานาเดรัสนะครับเป็นแชมเปญจากเมืองบูซี่นะครับซึ่งมีชื่อเสียงมากๆในเรื่องพิโนนัวนะครับแล้วก็จะเป็นแชมเปญที่ทำแบบไบโอไดนามิกนะครับเป็นแชมเปญที่เอเลแกนต์มากๆแล้วก็รสชาติเนี่ยก็คือนุ่มนวลแล้วก็หอมมากๆอร่อยมากๆกับอันนี้นะครับก็คือเป็นแชมเปญจากเขตย่อยโคตเดบาร์ซึ่งโคตเดบาร์เนี่ยเป็นเขตที่ไกลออกมานะครับและเป็นเขตที่ใช้สารเคมีได้น้อยนะครับทำให้เป็นเขตที่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำแชมเปญแบบไบโอไดนามิกนะครับซึ่งไร่นี้ก็คือเป็นไร่แรกๆนะครับที่ทำไบโอไดนามิกและในปัจจุบันก็คือเป็นไร่ที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องไบโอไดนามิกโดยมีขนาดเพียง10 เฮกแตร์เท่านั้นเองนะครับก็คือใหญ่ที่สุดแต่ว่าก็ยังเล็กมากๆถ้าเทียบกับ House Champagne ในปัจจุบันปัจจัยที่3นะครับที่เราต้องคำนึงถึงในการเลือกแชมเปญก็คือระดับความหวานนะครับซึ่งสำหรับ Sparkling Wine นะครับก็คือจะแบ่งเป็นดรายที่สุดนะครับก็คือ Brut Natur นะครับรองลงมาก็คือจะเป็น Extra Brut นะครับแล้วก็จะเป็น Brut 3 ระดับนี้ก็คือจะเป็นแชมเปญที่ออกค่อนข้างดรายนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็คือจะเป็นระดับเซกนะครับเดมิเซกแล้วก็ดูสสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้เรื่องระดับความหวานให้ลึกลงขึ้นไปนะครับก็ผมมีทำคลิปไว้แล้วนะครับก็ไปดูกันได้เลยสำหรับใครนะครับที่กำลังเริ่มดื่มแชมเปญนะครับหรือว่าคอแชมเปญก็ตามนะครับแชมเปญที่ผมอยากจะให้ทุกๆคน
หาลองดื่มดูนะครับก็คือจะเป็นแชมเปญที่มาจาก grower แชมเปญนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแชมเปญที่มีคาแรคเตอร์อย่างที่บอกก็คือคาแรคเตอร์ที่แตกต่างจากแชมเปญที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆทั่วไปนะครับเป็นแชมเปญที่เรียกว่ามี innovative มากกว่าเป็นแชมเปญที่มีรสชาตินะครับแล้วก็มีคาแรคเตอร์ที่น่าสนใจมากกว่านะครับโดยเฉพาะนะครับโครแชมเปญที่มาจากแคว้นโคตเดบาร์นะครับตรงนี้คือเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นและก็น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เป็นแชมเปญที่เรียกว่าถ้าทำจากวิธีไบโอไดนามิกได้ด้วยก็จะดีมากๆนะครับหลายๆเจ้านะครับก็คือจะมีทำเป็นแบบเขาเรียกเป็นแบบใช้ซัลเฟอร์ 0% ก็มีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้สไตล์ของแชมเปญต่างๆนะครับก็หานะครับแชมเปญแบบลองเดอบลองนะครับมาลองเทสดูนะครับเทียบกับแชมเปญแบบลองเดอนัวนะครับดูว่าคาแรคเตอร์ก็ดีหรือว่าอโรมาก็ดีนะครับมันแตกต่างกันยังไงเราจะได้รู้ว่าพาเลตเรานะครับความชอบของเราเนี่ยเราชอบแชมเปญสไตล์แบบไหนส่วนสำหรับใครที่อยากจะลองแชมเปญที่มันพรีเมียมมากขึ้นไปนะครับก็คือแน่นอนต้องหาวินเทจแชมเปญมาลองนะครับหรือว่าจะหาเป็นพวก Prestige Cuvée ของ House Champagne เจ้าใหญ่ๆมาลองก็ดีนะครับแต่ว่าราคาก็คือจะสูงขึ้นไปแน่นอนแต่สำหรับนะครับดอมปรียองนะครับที่เป็นคูเว่นะครับของโมเอชองดองนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับบาทหลวงดอมปรียองเลยแม้แต่น้อยเพราะวินเทจแรกของดอมปรียองจากโมเอชองดองนะครับก็คือเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ท่านบาทหลวงดอมปรียองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า200ปีอีกนะครับเพียงแต่ว่าชื่อเนี่ยก็คือมันจะเป็นชื่อที่เหมือนกับเขาให้เกียรติกับบาทหลวงดอมปรียองที่เป็นเหมือนกับฟาเตอร์ของแชมเปญเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับปริมาณการผลิตนะครับของดอมปรียองของโมเอชองดองเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเขาไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะครับแต่มีการคาดการณ์ว่านะครับในปีหนึ่งเนี่ยก็คือโมเอเนี่ยผลิตดอมปรียองซึ่งเป็นคูเว่ที่พรีเมียมมากๆเนี่ยมากถึง 5-7 ล้านขวดต่อปีเลยทีเดียวอย่างที่บอกนะครับอันนี้คือเป็นพรีเมียมแมสโปรดักต์แน่นอนและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของแชมเปญนะครับสปาร์คลิ่งไวน์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับถ้าใครนะครับได้ดื่มแชมเปญนะครับชอบตัวไหนนะครับหรือเคยดื่มมานะครับก็อย่าลืมนะครับมาแชร์กันใต้คลิปได้ในคอมเมนต์นะครับก็แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ